เล่นด้วยค่ะว้าวนี่เป็นชั้นดาดฟ้าของเรือนะคะโอ้โหตอนนี้อยู่ชั้น10ของเรือนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยฝันกลัวนี่เรือยังไม่ออกไปนะคะเรือลำใหญ่มากๆเลยอะเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆชั้นดาดฟ้านะคะสวยจังเลยค่ะเพื่อนเรือกำลังออกเรือกำลังเดินทางแล้วค่ะเราจะไปเดนมาร์กเย้เรือลำใหญ่มากน่าจะลำเท่ากันกับตรงนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดูแล้วเล็กมากนะแต่ว่ามันมี10 ชั้นนะคะจริงๆเราฝันกลัวมากเลยแหละแต่ว่าถ้ามาแล้วเราก็ต้องมีความสุขกับมันใช่ไหมต้องแฮปปี้กับมันใช่ไหมแต่จริงกลัวมากยิ่งพอเดินอยู่ในโซนห้องพักนะคะฝันนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงไททานิคโอเคค่ะบ๊ายบายนอร์เวย์เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วนะคะเพราะตอนนี้เรือเขากำลังเดินทางแล้วก็เริ่มเย็นแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปโซนในเรือกันนะคะไปข้างในเลย
เป็นเงินเดนมาร์กนะคะอันนี้เป็นเงินเดนมาร์กนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญของประเทศเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆ